กุหลาบสีแดงสดช็อกโกแลตในหีบห่อที่ประดับด้วยริบบิ้นและเสียงกระซิบคำบอกรักท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกคุณเคยหยุดคิดสักนิดไหมครับว่าทำไมสัญลักษณ์ของความรักทั่วโลกถึงต้องถูกฉาบไว้ด้วยสีแดงหลายคนบอกว่ามันคือสีของกามเทพสีของหัวใจที่สูบฉีดแต่ถ้าผมบอกคุณว่าในหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือนไปสีแดงเหล่านั้นไม่ได้มาจากดอกไม้แต่มันมาจากเลือดของชายผู้หนึ่งที่ต้องตายอย่างโดดเดี่ยวในคุกมืดก่อนที่คุณจะเตรียมของขวัญให้คนรักในวันที่14กุมภาพันธ์นี้ผมอยากให้คุณลืมภาพสวรรค์ชั้น7ไปชั่วคราวแล้วย้อนกลับไปกับเราสู่ยุคสมัยที่ความรักคืออาญาร้ายแรงที่มีโทษถึงชีวิตวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับความจริงที่โรงเรียนไม่เคยสอนเกี่ยวกับจุดกำเนิดที่น่าสยดสยองของวันวาเลนไทน์เรากำลังเดินทางกลับไปยังศตวรรษที่3ณกรุงโรมันยุคที่บ้านเมืองลุกเป็นไฟด้วยสงครามและการเมืองที่เน่าเฟะผู้นำในตอนนั้นคือจักรพรรดิคลอดิอุสที่2หรือที่คนทั้งอาณาจักรขนานนามว่าคลอดิอุสผู้ใจโหดเขามีปัญหาใหญ่ที่แก้ไม่ตกนั่นคือทหารโรมันเริ่มไม่อยากออกไปรบในสนามรบที่เต็มไปด้วยโคลนและเลือดพวกเขาอยากอยู่บ้านกอดภรรยาและเลี้ยงดูลูกๆความรักทำให้เหล่านักรบอ่อนแอนั่นคือสิ่งที่คลอดิอุสเชื่อเขาสั่งประกาศกฎอัยการศึกที่ช็อกคนทั้งโลกสั่งห้ามการมั่นหมายและการแต่งงานทุกรูปแบบในกรุงโรมันลองจินตนาการดูนะครับในยุคที่คุณไม่สามารถมองหน้าคนที่คุณรักได้อย่างเปิดเผยการตกหลุมรักกลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายและพิธีแต่งงานกลายเป็นกบฏต่อแผ่นดินนี่คือจุดเริ่มต้นของความกดดันที่รอวันระเบิดแต่ท่ามกลางความมืดมิดยังมีชายคนหนึ่งที่กล้าท้าทายอำนาจมืดเขาคือนักบวชหนุ่มที่ชื่อว่าวาเลนตินัสหรือที่เราคุ้นหูในชื่อวาเลนไทน์ในยามค่ำคืนที่ทหารโรมันออกตรวจตราวาเลนไทน์จะแอบนัดพบกับคู่รักหนุ่มสาวในที่ลับตาคนบางครั้งเป็นในถ้ำที่ชื้นแฉะบางครั้งเป็นในคุกใต้ดินที่มืดมิดเขาประกอบพิธีแต่งงานอย่างเงียบเชียบมีเพียงแสงเทียนเล่มเดียวเป็นพยานและเสียงกระซิบคำสาบานท่ามกลางความกลัวตายเขากลายเป็นฮีโร่ของคนรุ่นใหม่แต่ความลับไม่มีในโลกในที่สุดเสียงเล่าลือเรื่องนักบวชแห่งความรักก็ไปถึงหูของจักรพรรดิคลอดิอุสวาเลนไทน์ถูกทหารบุกจับกลางพิธีเขาถูกลากตัวไปตามถนนถูกซ้อมทรมานและถูกโยนลงไปในคุกที่ลึกที่สุดเพื่อรอวันประหารช่วงเวลาในคุกมืดนี่เองที่ตำนานได้จารึกเรื่องราวที่เจ็บปวดที่สุดวาเลนไทน์ไม่ได้รอความตายอย่างสิ้นหวังระหว่างที่เขาถูกจองจำเขาได้พบกับจูเลียลูกสาวตาบอดของพัสดีคุกจูเลียแอบนำอาหารมาให้และขอให้เขาเล่าเรื่องโลกภายนอกให้ฟังวาเลนไทน์เล่าถึงความสวยงามของท้องฟ้าและอานุภาพของความรักมีตำนานกล่าวว่าความรักและแรงศรัทธาของเขานั้นแรงกล้าจนทำให้จูเลียที่ตาบอดสนิทกลับมามองเห็นโลกใบนี้ได้เป็นครั้งแรกแต่นั่นกลับยิ่งทำให้จักรพรรดิโกรธแค้นคำสั่งประหารชีวิตถูกยืนยันในวันที่14กุมภาพันธ์ในเช้าวันสุดท้ายของชีวิตวาเลนไทน์ขอเศษกระดาษจากผู้คุมเขาเขียนข้อความสั้นๆทิ้งไว้ให้จูเลียเป็นคำอำลาที่เต็มไปด้วยความห่วงใยและเขาลงท้ายจดหมายฉบับนั้นว่า From your Valentine สิ้นคำนั้นร่างของเขาก็ถูกนำไปตัดศีรษะที่ประตูนอกเมืองโรมันทันทีแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ความเศร้าของนักบวชคุณรู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นวันที่14และ15กุมภาพันธ์ก่อนที่คริสตจักรจะพยายามทำให้วันนี้ดูบริสุทธิ์ในโรมันมีเทศกาลที่ดิบเถื่อนกว่านั้นที่ชื่อว่าลูเปอร์คาเลียมันคือเทศกาลบูชายังสัตว์และชายหนุ่มจะนำสายหนังที่ทำจากหนังแพะที่เพิ่งถูกฆ่าวิ่งไล่ฟาดไปตามตัวของผู้หญิงในเมืองพวกเขาเชื่อว่ามันคือการอวยพรให้มีลูกง่ายและขับไล่สิ่งชั่วร้าย ต่อมาเมื่อศาสนาคริสต์ขยายอำนาจ
พวกเขาต้องการเปลี่ยนเทศกาลที่ดูป่าเถื่อนนี้ให้ซอฟต์ลงจึงนำชื่อของเซนต์วาเลนไทน์มาสวมทับเสียเลยจากเลือกสัตว์กลายเป็นเลือดของนักบวชผู้เสียสละและกลายเป็นวันแห่งความรักสีชมพูที่เราเห็นกันในหน้าเพจโซเชียลทุกวันนี้สุดท้ายแล้วไม่ว่าความจริงของวันวาเลนไทน์จะเริ่มมาจากคุกมืดความตายหรือเทศกาลบูชายันแต่มันก็ได้ย้ำเตือนเราสิ่งหนึ่งครับว่าความรักมีค่าแค่ไหนเมื่อมันต้องแลกมาด้วยชีวิตวาเลนไทน์ปีนี้นอกจากกุหลาบและของขวัญราคาแพงอย่าลืมมอบความเข้าใจและความจริงใจให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่วาเลนไทน์พยายามรักษาไว้จนลมหายใจสุดท้ายถ้าคุณชอบสารคดีเจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าวาเลนไทน์ปีนี้คุณอยากบอกอะไรกับคนที่คุณรักที่สุดเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ